วัตกรรมแห่งความงามที่ไม่เคยหยุดนิ่งใหม่ผลิตภัณฑ์ชุดดูแลผิวหน้าไอลาดา Revolution Cosmetics ชุดผลิตภัณฑ์ปรนนิบัติผิวที่มีส่วนผสมของสารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับผิวคุณด้วยผลิตภัณฑ์ชุดดูแลความงาม 1. Perfect Cleanser ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่สามารถขจัดสารเคมีจากเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดรวมถึงสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้าได้อย่างล้ำลึกถึงระดับรูขุมขนด้วยสารสกัดจากดอกเดซี่ป่าสีขาวบริสุทธิ์ช่วยให้ผิวพรรณดูเด่นสว่างใสสารสกัดไซตรัสจากผลส้มสารสกัดจากผลกีวีสารสกัดจากผลองุ่นสารสกัดจากลูกแบเบอรี่น้ำมันโจโจบาวิตามินอ e, และฮันนี่เอ็กซ์แทรคช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์เรียบเนียนนุ่มชุ่มชื่นเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติ 2. White Facial Foam ผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าที่มีเนื้อโฟมเนียนละเอียดอุดมไปด้วยคุณค่าจากสารสกัดจากธรรมชาติได้แก่ฟลาโวนอยด์สกัดจากรากมัลเบอรี่สารสกัดจากวิชฮาวเซลสารสกัดจากชะเอมเทศและสารสกัดจากดอกคาโมไมล์อ่อนโยนช่วยลดริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนสม่ำเสมอเปล่งปลั่งและดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ 3. ไอลาดา ลูมินัสเซรั่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเซรั่มที่อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาติน้ำแร่บริสุทธิ์จากเทือกเขาแอลป์ให้ความชุ่มชื่นแก่เซลล์ผิวคุณลดเลือนริ้วรอยและช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างสดใสขึ้นไอลาดา ลูมินัสเซรั่มมหัศจรรย์ที่ประสานลงตัวของสารสกัดที่ได้จากต้นไม้ในแถบทวีปแอฟริกาสร้างความยืดหยุ่นให้แก่เซลล์ผิวเพิ่มระบบการไหลเวียนโลหิตช่วยขับถ่ายของเสียที่เซลล์ผิวหน้าสารสกัดจากมันเทศสารออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงช่วยให้ผิวยกกระชับเต่งตึงดูอ่อนเยาว์โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเพิ่มความหนาแน่นของเส้นใยคอลลาเจนสารสกัดจากสาหร่ายช่วยปรับโครงสร้างผิวที่มีปัญหาริ้วรอยหมองคล้ำสารสกัดจากดอกต้นหญ้านางพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยเพิ่มความกระจ่างสดใสให้กับเซลล์ผิวหน้า 4. Miracle Treatment Mask ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเข้มข้นพิเศษนวัตกรรมใหม่ในการดูแลผิวหน้าด้วยไฟโตเอสเทคโนโลยีกับการบูสต์ผิวหน้าให้ดูขาวกระจ่างใสเพียงข้ามคืนยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยโดยชะลอการถูกทำลายของคอลลาเจนจนลดปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงพร้อมดูแลการอักเสบที่เกิดจากรังสี UVA UVB และ IR สารสกัดของผลแอปเปิลเขียวช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์คอลลาเจนและอิลาสตินในเซลล์ผิวใหม่ Algae Extract มีส่วนช่วยในการขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพให้หลุดลอกสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่ยาววัยให้ความชุ่มชื้นกับผิวสารสกัดจากถั่วเหลืองลดจุดด่างดำฝ้ากระทำให้ผิวเรียบเนียนไมโครคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเส้นใยอิลาสตินให้กับเซลล์ผิวเพิ่มความกระชับทำให้ผิวมีความสดใสไม่เหี่ยวย่น SOD อะบูตินเป็นสารสกัดจากพืชล้มลุกเพิ่มความกระจ่างใสให้กับเซลล์ผิววิตามิน B3 เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยลดอาการอักเสบใช้ในการดูแลสภาพผิวที่เกิดสิวอะจิเรลีนกลุ่มโปรตีนกรดอะมิโนขนาดเล็กที่มีความบริสุทธิ์มากกว่า 80% ที่มีคุณสมบัติในการจับยึดและยับยั้งการทำงานของ SNAP Complex ส่งผลให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าผ่อนคลายริ้วรอยต่างๆลดลงโบทานิก้าโปรตีนเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชล้มลุกโดยมีเฟอร์มิงเซลล์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวกระชับมีรีแพริ่งเซลล์ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพค่า Perfect Primer Sunscreen
SPF 50 PA บวกผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวจากแสงแดดคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดดและสะท้อนรังสี UVA และรังสี UVB ด้วยค่า SPF 50 PA บวกอันเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยผสานสารสกัดจากว่านหางจระเข้ช่วยลดการอักเสบบวมแดงที่เกิดจากการโดนแสงแดดรักษาความชุ่มชื้นภายในผิวทำให้ใบหน้าเนียนนุ่มพร้อมสารสกัดจาก Mulberry Bark Extract ป้องกันไม่ให้ผิวสูญเสียน้ำมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีเยี่ยมมีวิตามินซีสูงผสมผสานด้วยสารสกัดอะบูทีนจากพืชแบเบอรี่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสด้วยคุณลักษณะพิเศษที่เป็นสูตรน้ำซึมได้ง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ Perfect Primer Sunscreen ทาให้ทั่วผิวหน้าและลำคอก่อนออกแดดเป็นประจำและทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่จากไอลดาความลับจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์พลิกฟื้นคืนชีวิตชีวาให้กับผิวคุณ